วัสดีค่ะวันนี้บ้านสวนอุ่นรักวันนี้เราจะมานำเสนอเมนูยำหนังกบทอดกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนี่เลยค่ะหนังกบนะคะหนังกบนี่เราเอามาไปตากแดดให้แห้งเลยนะคะแล้วมาหั่นเป็นชิ้นต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศหอมใหญ่ต้นหอมนะคะแล้วก็ขึ้นช่ายแล้วตามด้วยนี่เลยค่ะพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะเราเอามันไปตำให้ละเอียดเลยนะคะแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ